หน่วยเสียงรอบตัว เรื่องแหล่งกำเนิดเสียง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเสียงรอบตัว โดยเฉพาะเรื่องแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดเสียง เมื่อมีการสั่นสะเทือนก็จะเกิดเสียงขึ้น เสียงเหล่านี้อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวันค่ะ คุณครูจะพามารู้จักเสียงแรกก่อนนะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงบางเสียงนะคะ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ โดยที่มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ทำให้เกิด เราเรียกว่าเสียงจากธรรมชาติค่ะ เช่น เสียงฟ้าร้อง เสียงนกร้อง เสียงพายุหมุน เสียงฝนตก เสียงสุนัข เสียงแมว เสียงกบ แล้วก็เสียงน้ำตกค่ะ เสียงเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีคนเป็นผู้สร้างค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะคุณครูจะพามารู้จักเสียงที่เกิดจากมนุษย์ค่ะ เด็กๆรู้จักเสียงที่เกิดจากมนุษย์ไหมคะเสียงที่เกิดจากมนุษย์นะคะ ก็คือเสียงที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคนไม่ว่าจะเป็นการพูด การเคลื่อนไหวของร่างกาย การใช้สิ่งของเครื่องมือหรือยานพาหนะต่างๆ เสียงเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ต้องมีมนุษย์เป็นผู้ทำให้เกิดขึ้นก่อน จึงจะมีเสียงปรากฏออกมาค่ะ มนุษย์นะคะสามารถสร้างเสียงได้หลายวิธีเช่น การใช้ปากพูด การหัวเราะ การร้องเพลง การตะโกน หรือการเปล่งเสียงในลักษณะต่างๆ นอกจากนี้ยังสามารถเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์กับสิ่งรอบตัวเช่น การปรบมือ การเคลื่อนย้ายเก้าอี้ การใช้เครื่องมือและการอุปกรณ์ต่างๆ ก็ล้วนทำให้เกิดเสียงได้เช่น เสียงคนพูด เสียงปรบมือ เสียงรถยนต์ เสียงเครื่องบิน เสียงกระดิ่ง เสียงกลองค่ะ เสียงที่เกิดจากมนุษย์นะคะ มีความสำคัญในชีวิตประจำวันเลย เพราะช่วยให้มนุษย์สามารถสื่อสารกัน แสดงความรู้สึก เตือนให้ระวังอันตราย และใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ อย่างไรก็ตามมนุษย์ควรใช้เสียงอย่างเหมาะสม ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น และรู้จักควบคุมระดับเสียงให้อยู่ระดับที่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ว่า เสียงรอบตัวเรามี 2 ประเภทก็คือ เสียงจากธรรมชาติ เสียงจากธรรมชาติก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เสียงจากมนุษย์ก็เกิดจากการกระทำของคนค่ะ